แล้วจ้าก็ใส่หมูสับที่เราชอบเยอะๆไม่ดราม่าเนาะหมูใหญ่นี่คือชอบเองก็อยากจะทำเอง อยากยังไงก็กินทำกินเองใครอยากใส่หมูเห็ดเป็นไก่ก็ใส่เขาทำกินเองไม่ได้กินที่บ้านชายเนาะแล้วยี่บีหมูมันหน่อยเดินมาแล้วจ้าไปดูก่อนจะบอกว่า อีกอย่างที่ชอบคือซีอิ๊วดำซอสหม้อดำนี่ตีตัวดำนี่ไม่ได้ตากแดดหรือชาติกำเนิดนะกินซีอิ๊วดำค่ะค่อยๆใส่แบบไม่ให้ยืดยาวมากใส่น้ำปลาตรงไหนใส่น้ำปลาตรงนี้จ้าเดี๋ยวใส่ข้างๆราคาไข่ใช่ใช่